คันนี้สุดจัดคันนี้ Isuzu Deca FXZ 360นะคะโอ้ไฟจะเยอะไปไหนเนี่ยคันนี้ที่มีเครื่องเสียง84 ปากฉลาม左へ曲がりますご注意ください左へ曲がりますご注意ください左へ曲がりますご注意くださいลูกชาวนาราชาถมดินご注意ください左へ曲がりますご注意ください左へ曲がりますご注意ください左へ曲がりますโอ้ใส่สองข้างดินี่左へ曲がりますご注意ください左へ曲がりますご注意くださいโอ้ฝั่งนี้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่左へ曲がりますご注意ください左へ曲がりますご注意くださいอุตสาหกิจน้องแค่โอ้โหหม้อใหญ่มากหม้อโคตรใหญ่เลยโอ้84 ปากฉลามกันชนเลดบังโครเลดนี่ก็มิชลินมานั่งอยู่ตรงถังน้ำมัน5 ตัวนะคะนี้เครื่องเสียงแน่นภายในหน่อยคันนี้ก็มารอแล้วค่ะ Isuzu Deca FXZ 360นะคะ อันนี้จะเป็นทีมงานคนกรุงเก่าคันนี้ต้องเทก่อนขึ้นไปทำอะไรน่ะคันนี้ขึ้นไปทำอะไร
ถอยเลยยาวยาวยาวคันนี้ที่จอดลูกพ่วงทิ้งไว้ไงผมคลิปนี้ไม่มาครับเจอกันคลิปหน้าครับผมกองเป็นภูเขาอยู่เลยโอ้กองขี้ตมเรายืนอยู่ข้างๆกองขี้เลยนะคะขี้ตมขี้ตกกระจายหมดเลยโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ